So, good morning, everyone. My name is Teacher Vaughn, and ทิเชอร์ตาลค่ะ okay, so this subject is Social Studies for Primary 3. So, before we begin with our lesson, I have here a picture of a statue. When we say statue, แปลว่า รูปปั้นค่ะ okay, and I want you to identify who this one is. What is his name? รูปปั้นนี้มีชื่อว่าอะไรคะ Okay, so his name is Siddhartha Gautama or Buddha or หรือเรียกสั้นๆง่ายๆว่าเจ้าชายสิทธัตถะค่ะ so today we will study about the story of the Buddha or หรือวันนี้เราจะเรียนเรื่องราวของพระพุทธเจ้าค่ะ so let us begin with his birth. When we say birth, it means แปลว่าวันเกิดค่ะ okay. So as you can see in the picture, that is the mother of Prince Siddhartha. Mother แปลว่า แม่ okay, and this is Prince Siddhartha. The name of his mother is Queen Siri Mahamaya. Queen แปลว่า พระนาง okay. Queen Siri Mahamaya gave birth. ก็คือให้กำเนิด Okay, gave birth to Prince Siddhartha under the Sala tree. Tree แปลว่าอะไร teacher? ต้นไม้ค่ะ Okay, the name of the tree is Sala tree. ก็คือใต้ต้นสาระนั่นเอง Okay. At the Lumpini Vana on the 15th day of the 6th waxing moon. หรือวันอะไร teacher? เป็นวันวิสาขบูชาค่ะ Alright, so the question is why? ทำไม Why was Prince Siddhartha born under the trees? Why? Teacher Tan will explain why was Prince Siddhartha born under the Sala tree. ค่ะ ก็วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวันเกิดหรือว่าวันประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะกันนะคะ ก็คือพระมารดาหรือแม่ของเจ้าชายสิทธัตถะนั้นมีชื่อว่าพระนางสิริมหามายา ท่านให้กำเนิดเจ้าชายสิทธัตถะที่ใต้ต้นสาระนะคะ ที่ลุมพินีวันในวัน15ค่ำเดือน 6 ที่เราเรียกกันว่าวันวิสาขบูชาทำไมพระนางสิริมหามายาถึงไม่ได้ให้กำเนิดเจ้าชายสิทธัตถะที่วังหรือที่ปราสาท เพราะว่าระหว่างนั้นพระนางสิริมหามายาได้เดินทางกลับบ้านไปหาพระบิดานะคะ แต่ระหว่างทางนั้นกลับเกิดปวดท้อง จึงได้จอดค่ะ ซึ่งก็คือที่ลุมพินีวันซึ่งมีต้นไม้ก็คือต้นสาระนั่นเอง พระนางสิริมหามายาจึงคลอด หรือว่าให้กำเนิดเจ้าชายสิทธัตถะใต้ต้นสาระนั่นเองค่ะ Now let's go to his marriage. When we say marriage, marriage in Pasatay, แปลว่าแต่งงานค่ะ okay, so that is Prince Siddhartha and his wife. The prince got married to Yashodhara or Pimpa. Pimpa is the name of his wife. Okay, when we say wife, แปลว่า ภรรยา okay. Prince Siddhartha was married when he was 16 years old. 16 years old แปลว่า อายุ 16 ปี and Prince Siddhartha and Pimpa had son. When we say son แปลว่า ลูกชาย the name of their son is Rahula. In Pasatay, ลาหุน very good. Now let's go to seeing the 4 stages of life. 4 stages of life in Pasatay แปลว่า เทวทูตทั้ง Prince Siddhartha knew the 4 stages of life from seeing. When we say seeing แปลว่า 4 เห็นค่ะ okay. Prince Siddhartha saw เห็น an old man. When we say old man แปลว่า คนแก่
Okay, an ill man or sick man แปลว่า คนเจ็บหรือว่าคนป่วยค่ะ a dead man แปลว่า คนตาย and a priest or a monk. นักบวช Okay, Teacher Tan will explain why Prince Siddhartha was able to see these four people. Teacher Tan. ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมเจ้าชายสิทธัตถะถึงได้ไปเห็นเทวทูตทั้ง4นี้ ก็คือว่าหลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงแต่งงานกับพระนางพิมพาใช่ไหมคะ แล้วก็เจ้าชายสิทธัตถะจึงรู้สึกว่าอยากออกจากวัง เพราะว่าในชีวิตของเจ้าชายสิทธัตถะนั้น ยังไม่เคยออกไปนอกวังเลย เจ้าชายสิทธัตถะจึงขออนุญาตพระบิดาเพื่อที่จะออกไปนอกวัง อยากไปเห็นสิ่งต่างๆ ว่านอกวังเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อพระองค์ได้ออกไป สิ่งแรกภาพแรกที่พระองค์ได้เห็นก็คือคนแก่นะคะ พระองค์ก็จึงมีความคิดว่าคนเราหรือว่ามนุษย์เราเกิดมานั้นทำไมถึงจะต้องมีผมจากสีดำเป็นสีขาว หรือจากที่เดินหลังตรงทำไมถึงเดินหลังค่อม และจากผิวหนังที่เคยเต่งตึงทำไมถึงหย่อนยานได้นะคะ ต่อมาเมื่อเห็นคนแก่เสร็จปุ๊บก็ไปเจอคนเจ็บหรือว่าคนป่วย คนเจ็บหรือว่าคนป่วยในเวลานั้นก็ร้องโอดโอยด้วยความทรมาน เพราะว่าความเจ็บเกิดจากการป่วยนะคะ เจ้าชายสิทธัตถะก็จึงมีความคิดอีกว่าทำไมมนุษย์เราเกิดมาจะต้องป่วยหรือต้องเจ็บทรมานแบบนี้ เพราะต่อมาค่ะไปเจอคนตายนะคะ เจ้าชายสิทธัตถะเห็นคนตายแล้วก็เห็นญาติพี่น้องของคนตายร้องห่มร้องไห้ เจ้าชายสิทธัตถะจึงเกิดคำถามว่าทำไมมนุษย์เราเกิดมาแล้วก็ต้องตายแล้วก็ต้องมีญาติพี่น้องที่ต้องคอยเสียใจนะคะพระราชาจึงมีความคิดว่าทำไมคนเราจะต้องทุกข์ทรมานแบบนี้ ต่อมาพระองค์ได้เห็นนักบวชจึงรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนนี้ถึงมีความสงบเยือกเย็นและดูดีมากนะคะพระองค์จึงรู้สึกว่ามีความเลื่อมใสจึงเกิดสงสัยว่าทำไมมนุษย์เราจึงมีนักบวชด้วยค่ะ So he knows, or the prince knows and understood that the four stages of life are the truth of life, and everyone, when we say everyone, Teacher Tan, pawalay everyone. ทุกคนค่ะ Okay, everyone has to experience them. Everyone will become old, everyone will get sick or become ill, everyone will die and get knowledge. Teacher Tan will explain. ค่ะหลังจากที่พระองค์หรือว่าเจ้าชายสิทธัตถะนั้นได้ออกมาจากวังใช่ไหมคะแล้วก็ได้เห็นภาพต่างๆที่เราเรียกว่าเทวทูตทั้ง4พระองค์ก็เริ่มเข้าใจแล้วว่ามนุษย์นั้นจะต้องพบเจอกับสิ่งเหล่านี้ก็คืออะไรคนแก่คนเจ็บคนตายแล้วก็นักบวชใช่ไหมคะพระองค์จึงเข้าใจความจริงของชีวิตว่าทุกคนจะต้องได้เจอค่ะ So, because Prince Siddhartha knows and understood that everybody will become old, will become ill, will die, and get knowledge, Prince Siddhartha tried to find ways on how to stop these sufferings. Teacher Dan. ค่ะ เมื่อพระองค์รู้ว่ามนุษย์จะต้องพบเจอกับการแก่ การเจ็บ การตายใช่ไหมคะ พระองค์จึงอยากมองหาหรือว่าค้นหาวิธีการหยุดความทุกข์ทรมานนี้ให้กับมนุษย์ค่ะ Because Prince Siddhartha wanted to stop those sufferings, he decided to enter the monkhood. Enter the monkhood, Teacher Dan. เริ่มเข้าสู่พระสงฆ์ค่ะ Okay, on the side of the Neranchara River in the Sinanikum village. So what he did is he meditated under the tree. Meditate แปลว่า นั่งสมาธิ ค่ะหลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะอยากหาวิธีการหยุดหรือว่าการหลุดพ้นความทุกข์ทรมานนะคะ เจ้าชายสิทธัตถะจึงตัดสินใจออกบวชนะคะเป็นพระนะคะ แล้วก็ไปนั่งสมาธิที่ริมแม่น้ำเนรัญชราที่ประเทศอินเดียค่ะ
While he was meditating, Prince Siddhartha tortured himself, Teacher Dan. ทรมานตัวเองค่ะ Number 1, he holds his breath. ไม่หายใจหรือว่ากั้นหายใจค่ะ And he also starved himself. He did not eat, he did not drink anything. ก็คือการอดอาหารค่ะ Alright. During the time of his meditation, there were 5 disciples or 5 people. Teacher Tan, แปลว่าอะไร 5 people? เรียกว่าปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 ค่ะ Okay, these 5 people took care or take care. Take care, Teacher Tan. แปลว่าดูแลค่ะ Okay, so these 5 people took care. They also meditated with Prince Siddhartha. So while Prince Siddhartha was meditating, a king of Mara tried to distract. When we say distract, it means ฟุ้งซ่านค่ะ however, but อย่างไรก็ตามหนูเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแต่ค่ะ Prince Siddhartha was very focused. When we say focus, ตั้งใจ okay, Teacher Tan. ค่ะ อันนี้นะคะเด็กๆ หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะได้ตั้งใจนั่งสมาธินะคะ ในเวลานั้นมีเขาเรียกว่ามารผจญเนาะชื่อว่าสาวัคคีย์นะคะ พยายามที่จะให้เจ้าชายสิทธัตถะนั้นที่นั่งสมาธิอยู่นั้นพยายามฟุ้งซ่านนะคะ แต่เจ้าชายสิทธัตถะกลับตั้งจิตตั้งใจที่จะนั่งสมาธิต่อไปโดยไม่ฟุ้งซ่านในสิ่งที่มารผจญพยายามกำลังทำค่ะ Since Prince Siddhartha was very focused, ตั้งใจมาก not distracted. ๆ ไม่ฟุ้งซ่านค่ะ So Prince Siddhartha was enlightened, Teacher Tan, ตรัสรู้ and Prince Siddhartha became Buddha. พอตรัสรู้หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะก็ได้เป็นพระพุทธเจ้าค่ะ And he understood the ways called the Four Noble Truths. Teacher Tan? ค่ะ อันนี้นะคะ เจ้าชายสิทธัตถะหลังจากที่มีมารผจญพยายามมาขัดขวางการทำลายการนั่งสมาธิของเจ้าชายสิทธัตถะนั้น ก็ไม่มีผลค่ะ เจ้าชายสิทธัตถะก็พยายามตั้งใจนั่งสมาธิและไม่ฟุ้งซ่าน หลังจากนั้นนะคะ ในที่สุดพระองค์ได้ตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการค้นพบทางพ้นทุกข์ได้แก่ความจริงอันประเสริฐ4ประการหรือเรียกว่าอริยสัจ4ค่ะ Since Buddha was already enlightened, he gave his first teaching. Teacher Tan, teaching in Pasatay. คำสอนค่ะ Okay, the name of his teaching, Teacher Tan, is ค่ะ เรียกว่าธรรมจักรกับปวัตตนสูตรค่ะ okay, or the wheel of Dharma. He gave it to the 5 disciples. The 5 disciples who took care of Prince Siddhartha, they became arhats. Teacher Tan, arhats แปลว่าอะไร? พระอรหันต์ค่ะ Okay, listen to Teacher Tan and Teacher Tan will explain this one. ค่ะ พระพุทธเจ้าได้ให้คำสอนกับปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 ชื่อคำสอนอันนี้เรียกว่าธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนะคะ หลังจากที่ปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 ได้รับคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าเลยได้บวชให้เป็นพระอรหันต์ค่ะ Okay, arhats. Arhats, Teacher Tan, once again, is พระอรหันต์ค่ะ So Buddha traveled to spread the Buddhism and teach the followers for 45 years. พระพุทธเจ้านะคะได้เดินทางไปเผยแพร่คำสอนของพระพุทธศาสนานำคำสอนของตนเองนั้นไปสอนประชาชนเป็นเวลาทั้งหมด 45 ปีค่ะ Reaching his nirvana. Nirvana in Pasatay แปลว่า ปรินิพพานค่ะ Okay, Buddha died. Died, Teacher Tan, แปลว่าอะไร? ตายค่ะ Or หรือว่าปรินิพพ
าน Okay, Buddha died when he was 80 years old. 80 years old, แปลว่าอะไร Teacher Dan? 80 ปีค่ะ On the 15th day of the waxing moon. Teacher Dan, แปลว่าอะไร วันอะไรนะ ก็คือวันวิสาขบูชาค่ะ And after 1 year, the Buddhist era started. ค่ะ หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว 1 ปี จึงมีการเริ่มต้นใช้พุทธศักราชค่ะ Okay, so in this portion, let us have some questions to test our knowledge or what we have learned about our lesson. So question number 1, how many first disciples did Buddha have? The answer is, Teacher Tan. ข้อ 1 ตอบ B ค่ะ Alright, so let's go to number 2. He or Buddha traveled and taught to teach Buddhism for how many years? The answer, Teacher Tan, is ข้อ 2 ตอบ C ค่ะ 45 years. Number 3. Buddha died. Died, Teacher Tan, แปลว่าอะไร ตายค่ะ หรือปรินิพพาน At the age of blank. The answer, Teacher Tan, is ข้อ 3 ตอบ A ค่ะ very good. Question number 4. How many stages of life did Prince Siddhartha see? ค่ะ ที่เจ้าชายสิทธัตถะไปเห็นเทวทูตนะคะ เทวทูตนั้นมีกี่เทวทูตคะ The answer is letter. ข้อ 4 ตอบ C ค่ะ Alright, let's go to number 5. How old was Prince Siddhartha when he got married? เจ้าชายสิทธัตถะแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่คะ The answer, Teacher Tan, is letter ข้อ 5 ตอบ B ค่ะ 16 years old. 16 years old, Teacher Tan, แปลว่าอะไร 16 ปีค่ะ So the answer for number 1 is B. Number 2 is letter C. Number 3 is letter A. Number 4 is letter C. Number 5 is letter B. Alright. Thank you so much, everyone.